ไม่มีการล้วงฟรีนะล้วงได้แต่ไม่ล้วงฟรีไม่ใช่ล้วงฟรีต้องได้ของติดมือแน่ๆเข้าเอาตรงนั้นกับประชาชนเราจะรู้สึกว่าอาจจะเดินตรงไปทางเวทีมวยทางโน้นไปหลังโรงอาหารไปตรงนู้นก็มีเวทีมวยที่หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนสุดเรื่องเลยใจเย็นๆดิชั่วโมงเลย โอ้ยมาชมกันภาพยนตร์แจ๋วๆไม่ต้องกลัวอาจจะไม่ว่ามันจะต้องเก่าเนี่ยนะครับแล้วเจอลูกเด็กก็ไปเบาๆเหรอจะได้อ่ะ4 ลูกนะ4 ลูกเอาตัวเองพวกนี้ไหนตามที่ตามแม่ตามพ่อมาตามถูกอกถูกใจแล้วเรื่องทำตามเออพวกนี้ไหนยังไงมีลูกตัวอย่าง4 ลูกขอให้เด็กพวกมันเด้อเด้อเอาละครับช่วงนี้เลยสำหรับที่จังหวัดต่อไปงานใหญ่นะคะขายนะคะเอางานมวยใหญ่มาอีกนะคะบนร้องก็ขาลงไปนะคะไม่ขายแล้วนะคะเพราะท่านจะได้หรือเปล่าเราก็จะได้แล้วเอาอะไรดีนะคะใหญ่ๆบ้านเราเรายังไม่ได้ขายเว็บขายนะคะ
เยอะเหรอว้ายว้ายเนี่ย โอ้ยได้รางวัลปลอบใจแล้วก็เข้ามาไม่ถูกอยากได้นาฬิกาได้เลย เอาเดินมาไหน อยากนาฬิกาอยากดูนาฬิกา เดินเร็ว อยากนาฬิกาอยากนาฬิกา นะจ๊ะดูโบเป็น ตัวไปซื้อไปทำไมไปเปิดเลยโอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลยก็จะ โอ้ย คราวนี้ใครเป็นคนออกรางวัลนะ รางวัลคนเดียวไปเลยแล้วเล่นรางวัลใหญ่ไปนะ4 ใบ 20ลึกได้ถักแล้รางววัลใหญ่ค่ะ แล้วเล่น10 บาท4 ใบ20รางวัลใหญ่นะคะ เดี๋ยวเข้ากันเข้ากัน อันนี้ท่านที่อยู่นะคะเดินตรงเข้ามาได้มีรายจ่ายมาร่วมสนุกกันได้นะเป็นโปรแกรมใบเดียว10 บาท4 ใบ 20ลึกได้ถักแล้วน้ำมันลงข้าวโพดเลี้ยงเครื่องรางน้ำหวานได้เครื่องรางน้ำมันเพื่อได้เครื่องรางที่นอนได้เล็กกว้างห่มรอมตุ๊กตาตัวใหญ่จะบนลึกได้ทุกตัว รถแข่งได้3 คัน รถบังคับแจกให้1 คันตุ๊กตาตัวเล็กเลือกได้3 ตัว รถวิ่งรางวัลใหญ่เลยนะ4 ใบ20เลือกได้ทางร้านรางวัลแจกให้ทุกรถเลยสิคะ4 ใบ20ยังรอยังคอยอายุท่านที่อยู่นะคะซื้อบัตรซื้อเบอร์เลือกไปนั่งได้นะคะอยากแจกให้เหมือนเดิมแล้วนี่รางวัลใหญ่นะคะยังรอยังคอยนะคะใบเดียว10 บาท4 ใบ20 เฮ้ยเก้าอ่ะ 20แล้วพี่นะแล้วตั้งแถวที่2ไปไหม11ไปไหม20ไปไหม16ไปไหมถูกต้องคนเดียวเลิกได้2 ล้านพี่นะเอาแล้วนี่ทำไม4 ใบ20รางวัลใหญ่ให้เหมือนเดิมและนี่4 ใบ20เลือกได้ทุกตัวเจ๊จ๋าตัวใหญ่จะเปิดเลือกได้ทุกตัวลดบังคับก็ได้ เอาคำนึงนะเอาคำนึง เอาเบียร์ให้เครื่องรางน้ำหวานได้เครื่องรางน้ำมันเพื่อให้เครื่องรางแล้วนี่ก็รางวัลใหญ่ไปนะใบเดียว10 บาท4 ใบ20รางวัลแจกให้ต้องรับเลยเลยนะ4 ใบ20เท่านั้นเองอาจารย์รอยังคอยนะอาจารย์ต้องหยุดเองอ่ะมาเลย อะไรเนี่ยนี่อะไรในครั้งแรกอ่ะ 4 ใบ20นะคะยังรอยังคอยนะคะอาจารย์ต้องอยู่นะคะเดินตรงเข้ามาด้านในเลย เอาละแม่4 ใบ20เดี๋ยวรอเล็บ1นะคะรางวัลใหญ่เจ๊จ๋าอยากทันนะคะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยขนมหน่อยดิ ลูกเป็นบอลเลยค่ะไม่เป็นควรขายดูซอยกันนะคะซอยกันค่ะ นั่งลงเร็ว เราจะหมายเลข8เป็นนักแหวนแล้วใส่หมายเลข8 มันไม่มีอ่ะเล็ก
สองหลักสองตัวหมายเลข12หมายเลข12ไม่ต้องแหวนไม่ต้องใส่หมายเลข12หมายเลขต่อไปสองหลักสองตัวหมายเลข10หมายเลข10หมายเลข10เฉยหมายเลขต่อไปสองหลักสองตัวหมายเลข11หมายเลข11ไม่ต้องแหวนไม่ต้องใส่หมายเลขต่อไปสองหลักสองตัวหมายเลข14หมายเลข14หมายเลขต่อไปหลักเดียวหมายเลข7หมายเลข7เป็นเจ้าเป็นเจ้าหมายเลข7นะคะแล้วหมายเลข12ไปไหม14ไปไหม11ไปไหม7ไปไหมถูกต้องน้องช้างคนเดียวเลือกได้ทำอ้าวเดี๋ยวมี2คน11ไปไหม12ไปไหม8ไปไหม7ไปไหมถูกต้องมี2คนแบ่งของรางวัลตุ๊กตาตัวเล็กแบ่งคนละตัวเก็บแล้วก็ลงคนละขวด ตัวละครสองแบบท่านจะโดยศรัทธานะครับโดยชื่อโดยนามของท่านไม่จะอุทิศให้ผู้ใดนะครับทางกองอำนวยการก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะบันทึกจารึกผู้สาสุขนะครับของทุกๆครอบครัวเรียนเชิญเจริญศรัทธาครับท่านทั้งด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับ อย่างคนนี้เกียร์หวานวัดเลยหมายเลข15หมายเลข15นะครับหมายเลขเอาไหม เป็นยาบารมีไม่มีทางต้องขายก่อสร้างทางกุศลคุณจะพาวาสนานำครับเอาไหมเมื่อเป็นคนจงรีบทำ ถ้าแบบจะมาลงคนละ2 ขวดเอา ตอนนี้นะคุณผู้ชมก็ขอจะให้พรให้พ่อเติมเต็มหน่อยก็ไม่ถึงเท่าไหร่ประมาณรุ่นกว่า2 รุ่นช่วงนี้ญาติโยมหลายที่ได้เดินทางเข้าวัดหรือว่าเข้าประตูมาแล้วก็มองด้านซ้ายนะคุณผู้ชมนะมองด้านซ้ายนี้จะเป็นร้านดอกไม้ทูบเทียนหรือว่าเป็นประดับดอกไม้ทูบเทียนนั่นเองก็ไม่มีราคา เรียบร้อยมันใหญ่นะซื้อมากมีโอกาสมากกว่าคนซื้อน้อยนะครับนะเดี๋ยวให้แกจบคนแรกด้วยได้แกนั่งอยู่นั่นแหละเดี๋ยวแกรุดเดินลุวอลลี่พี่พร้อมหรือยังเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วและบุคคลใดใครพกแบงค์ร้อยมาชูเลยเร็วแบงค์ร้อยเร็วแจกฟรี2 ใบแจกฟรี2 ใบเร็วแจกฟรีไม่ได้ขี้จุไม่ได้เบเบ้ตาลาลานะแบงค์ร้อยมีไหมเอาใครมีชูแบงค์ร้อยได้ฟรีๆเลย2 ใบเนี่ยฟรีให้ฟรีไม่ได้ล้อเล่นนะไม่ได้ล้อเล่นได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้คนสวยเห็นแก่ความสวยแกนั้นเนี่ยถึงให้มีไหมเอ้าแบงค์50มีไหมแบงค์50 2 ใบแจกฟรีแบงค์50มีไหมไม่มีแล้วออกเดินทางหมายเลขตัวแรกเป็นหมายเลขครับหมายเลข4ครับขอให้ครับจริงๆนะหมายเลข4แกหวังแกดูให้หมดก่อนหมดแน่นะมีอยู่เจ้าเดียวเนี่ยเอาครับไม่มีก็เอาทักหมายเลขเลยหมายเลขตัวต่อไปเป็นหมายเลข21หมายเลข21
อกมาเป็นหมายเลข1หลักครับ หมายเลข5หมายเลข5หมายเลข16หมายเลข16ปิงโกหยุดที่หมายเลข16นะฮะแนวทะแยงนะครับ แนวทะแยงนะฮะหมายเลข2เป็นหมายเลข16 2 4 21 16 2 4 21แนวทะแยงนะฮะถูกต้องนะครับลุกมาเลือกเอาอะไร วัน รถพามิยารถพามิยาได้3 คันตัวนาตัวเล็กได้3 ตัว ยิ้มหน่อย ตัวใหญ่ได้1 ตัวน้ำอัดลมได้9 ขวด ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย รถแข่งได้1 คันเอารถแข่ง โบยิ้มหน่อย รถแข่งเหลือ2 คันนะฮะเป็นรถรีโมท ยิ้มหน่อย นะเอาไหนมาเลือกเอา สวยจังเลย มาเลือกเอาเลยครับ มันเหลืออยู่2 คันนะฮะรถแข่งเนี่ยรีโมทเนี่ยแต่เมื่อวานไม่สนุกค่ะก็ยังไม่ได้ไปเล่นนะทีจะเป็นพิธีกรหน่อยสินะสวัสดีค่ะเอ้าทำไมไม่มีเพชรมีคู่หูแล้วเล่นไม่ได้ไงบรรยายไปสิว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนไปคิดการไปเที่ยวสงกรานต์ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์วันที่2แล้วค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะ2 เมื่อวานก็วันสงกรานต์วันที่1เด็3นะแล้วเธอไม่ได้ไปวันที่12เลยยันละ12นี่ไม่ใช่แบบสงกรานต์12เขาเล่นกันก่อนสงกรานต์ไม่รู้ปฏิทิน น้ำตกสีดิบนะครับ น้ำตกสิบอกเห็นก้าวใจของฉันแล้วกัดจะเอาน้ำมาเปียกติดเจ้าตาเดี๋ยวเจ้าหยิบมากบ้านบ๊ายบายกำลังไปไหน น่าหรอเขาถ่ายอ่ะ กำลังไปไหนกัน ไปเที่ยวน้ำตกสวยไหมคะ ไปข้างล่างเถอะ พี่ค่ะเราจะดูน้ำตกเนี่ยนะคะ ต้องดูให้เหมือนจะสดชื่นนะคะสดชื่นไปได้แล้ว อ๋อสดชื่นเหรอ ไปสดชื่นค่ะไปสดชื่น หันมา
ที่ไหนที่ไหน ที่น้ำตกค่ะ ตกชื่อว่าอะไร น้ำตกชื่อว่าน้ำตกอะไรอ่ะ สีดิษ ที่นี่รถ สีดิษ สีดิน น้ำตกสีดินค่ะ ไม่อ่านดูใครวะใครอะ ไหน ไม่ลงมากับเราเลยแน่ไง นี่มันร้อนอ่ะ เจ๊ใหญ่อย่ามองกล้องมากนะสวยแล้วล่ะ ไม่ถ่ายกล้ามใหญ่หรอก